น่ารักใช่ไหมคะนี่คือกล่องข้าวกลางวันแบบเบนโตะเบนโตะเป็นอาหารมื้อเดียวสำหรับนำไปทานข้างนอกหรือเป็นอาหารที่ห่อมาจากที่บ้านกล่องข้าวกลางวันแสนอร่อยพวกนี้พบได้บ่อยในประเทศญี่ปุ่นและเต็มไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายโดยการใส่แครอทและผักอื่นๆลงไปนี่จึงเป็นวิธีที่ดีในการทำให้เด็กๆทานอาหารที่มีประโยชน์การทำเบนโตะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งเราจึงแนะนำว่าคุณควรเตรียมวัตถุดิบไว้ในคืนก่อนหน้าและค่อยนำมาผสมและใส่กล่องในตอนเช้าสตูดิโออาหารจะสาธิตการทำเบนโตะสุดน่ารักเหล่านี้ให้คุณดูทีละขั้นตอนเลย
มาผ่อนคลายสบายอารมณ์ไปกับซุปหน้าร้อนของสตูดิโออาหารซุปเบาท้องนี้เหมาะกับมื้อกลางวันช่วงหน้าร้อนจริงๆเปี่ยมไปด้วยสารอาหารจากเซเลอรี่ซูกินี่สดและผักอร่อยๆอย่างอื่นอีกมากมายที่จะช่วยให้คุณคลายร้อนได้พวกเราสตูดิโออาหารจะสาธิตวิธีการทำให้คุณดูทีละขั้นตอนเลยมาเริ่มกันเลยดีกว่า